ในการตั้งค่าหน้าล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราเตอร์เกตเวย์ลุยเจลียี่ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับหลังจากที่คุณเชื่อมระบบแล้วนะก็ให้ล็อกอินเข้ามาที่ตัวเกตเวย์นะครับล็อกอินเข้ามาหน้าเว็บตั้งค่าแบบนี้คุณก็คลิกที่เกตเวย์ครับหลังจากนั้นก็จะต้องเข้ามาที่ส่วนที่เป็น Advanced นะครับมาที่ตรงนี้แล้วมาที่ Advanced ตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะแล้วก็มาที่ Authentication นะครับจากนั้นก็จะมีหลายๆรูปแบบให้ใช้งานถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้งานแบบ Simple แบบ Basic นะครับให้สร้าง User ให้กับ User ใช้งานทั่วไปนี่แหละสามารถล็อกอินใช้งานได้รวมทั้ง Captive Portal ก็คือหน้าล็อกอินครับคุณสามารถคัสตอมได้ที่เมนูสุดท้ายตรงนี้นะครับจะมีแบบ Default แล้วก็แบบที่1นะครับคุณสามารถเพิ่มเองได้หลายๆแบบนะครับแต่ละคนก็จะให้ล็อกอินไม่เหมือนกันก็ได้นะครับอย่างของผมมีใช้งาน Portal 1ผมก็ Edit นะครับ Edit แล้วก็ใส่รูปเข้าไปใส่โลโก้เข้าไปนะครับสามารถตั้งค่าตรงนี้เองได้เลยแล้วก็ใส่ Welcome Message อื่นๆนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆผมเปลี่ยนเป็นชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็คำว่าตกลงก็คือปุ่มนะครับตัวนี้เป็นใส่ User Password ก็ได้ครับสามารถแก้ได้หมดเลยพวกนี้นะครับหลังจากนั้นก็โอเคไปเขาก็จะเปลี่ยนเป็นรูปที่ผมออกแบบตรงนี้นะครับขออนุญาต cancel กลับมาแล้วก็ในส่วนของการเปิดใช้งานก็แค่เข้ามาที่ local account login ตรงนี้นะครับ local account authent นะเปิดใช้งานนะครับก็เลือกเป็น layer 3แล้วก็กำหนด IP ช่วงที่จะให้ user ใช้งานก็คือเป็น IP ที่แจก TCP นี่แหละนะครับผมใช้ IP วงเดียวกันกับตัว gateway ตัวนี้เลยนะครับตรงนี้น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ valid period ผมเป็น no limit นะจะใส่ระยะเวลาใช้งานเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ส่วน HTTPS redirect ก็คือถ้าเกิดกรอกเป็น HTTP มาให้เขา redirect เป็น HTTPS โดยอัตโนมัติอันนี้ก็เปิดเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น local account แล้วก็ save นะครับส่วนด้านล่างเป็นการสร้าง user ครับก็สามารถสร้างได้เรื่อยๆผมใส่ user password เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น default นะสามารถที่จะแอดได้เรื่อยๆแอดแล้วก็กรอกข้อมูลเข้าไปแล้วก็จดเอาไว้นะครับตัวนี้ใส่ได้เรื่อยๆเลยไม่เกิน200 user นะครับหลังจากเสร็จแล้วก็พอเปิดแค่นี้เขาก็จะเข้าใจว่าในการออกเน็ตทุกครั้งทุกคนจะต้องถามรหัสผ่านเสมอนะครับดูเมนูอื่นๆด้วยนะ allow list นะครับตัว allow list นี่ก็อนุญาตเป็น default อยู่แล้วนะแล้วก็ online client ตรงนี้เราสามารถดูได้ว่าใครใช้งานอยู่นะครับก็เท่านี้เลยครับหลังจากสร้าง user เสร็จแล้วตั้งค่า captive portal เสร็จแล้วหน้า login นะครับเรากำหนดเสร็จแล้วก็สามารถทดสอบได้เลยคือตอนนี้ผมยังไม่ให้เครื่องคอมพิวเตอร์นี้ออกเน็ตนะผมก็จะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา1ตัวนะครับแล้วก็ผมก็พยายามออกเว็บสนุกนะครับตัวนี้เป็นสนุกนะก็กด refresh ก็ไม่ออกเขาถามว่าต้องการเข้ามาหน้า login หรือเปล่าขึ้นอยู่กับเครื่องคอมคุณนะว่า security มากน้อยแค่ไหนตอนนี้เขาจะ redirect มาหน้า login นะครับหน้า login ตัวนี้ก็เป็นหน้า login ที่ผม customize ขึ้นมาเองใส่โลโก้แล้วด้วยแล้วก็ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็น user 1นะครับแล้วก็โอเคเซฟนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะออกเน็ตแล้วเป็น landing page เขาจะออกมาหน้าเว็บหน้านี้ก่อนเลยนะครับหน้านี้อยู่ที่ landing page นะครับ landing page ของเราที่ตั้งเอาไว้ก็คืออยู่ใน portal ตรงนี้เขาจะมาที่ landing page นะครับคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยน landing page เป็น Google ก็ได้นะครับแล้วก็โอเคไปเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะล็อกอินมือถือใช้งาน IT Home นะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi IT Home ซึ่งก็จะติด Portal เหมือนกันนะ Portal Login นะครับโอเคเห็นไหมครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้ล็อกอินเช่นเดียวกันสวยด้วยเหมือนหน้าจอถูกทำมาให้เข้ากับมือถือนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะใส่เป็น User 1นะครับผมใส่รหัสไปแล้วก็ตกลงครับพอตกลงปุ๊บเขาก็จะใช้งานได้กลับมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็บอกว่าออกเน็ตได้แล้วจากนั้นลองใช้งานทั่วไปครับสามารถที่จะเข้าดูข้อมูลได้ดูข่าวได้นะครับพวกนี้ก็มาปกติเลยใช้งาน YouTube แล้วก็แอปอื่นๆได้ตามปกติเลยนะครับนี่คือกระบวนการล็อกอินของ Luigi Allegri นะครับ
เราสามารถทำเป็นพอร์ทัลร้านเน็ตร้านกาแฟออฟฟิศเพื่อที่จะให้แขกใช้งานสร้างยูเซอร์เอาไว้รอแล้วก็ให้เขาหยิบคูปองไปล็อกอินเล่นได้เลยแล้วก็มีเวลากำหนดด้วยนะครับพอมาดูก็จะเห็นเซสชันที่ออนไลน์อยู่นะครับตามนี้มีการออนไลน์อยู่2อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์แรกอุปกรณ์ที่2 User เดียวกันระยะเวลาในการใช้งานก็ตามนี้นะครับคุณสามารถกำหนดส่วนต่างๆแล้วก็มีเมนูให้ตั้งค่าเยอะเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอนุญาตเป็น Mac แล้วก็บล็อกนะครับแล้วก็การ Matching เพียงแค่คุณสร้าง User ตรงนี้เอาไว้เยอะๆเพื่อที่จะให้สามารถเอาไปใช้งานได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับคูปองซึ่ง User ที่สร้างตรงนี้ก็จะจำกัดที่200 User นะครับสามารถที่จะเอาไปบริหารจัดการในร้านทั่วๆไป Small Office ร้านเน็ตร้านเกมอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้นะครับเป็นเซต Default ซึ่งขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ใช้งานได้ดีสะดวกดีกำหนดรายละเอียดมากๆนะครับLuigia Rigi รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่าครับซึ่งเซตนี้ก็ถือได้ว่าเป็น All-in-one Router แล้วก็ AP ที่สามารถใช้งานได้ง่ายมากนะครับตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชัน Gateway เป็นเราเตอร์ในตัวเป็น Firewall แล้วก็เป็นตัว Login ในตัวซึ่งตัวนี้ก็เป็น PoE ในตัวสามารถใช้งานกับ AP ได้4ตัวเป็นโหลดบาลานซ์ก็ได้นะครับ Dual WAN ก็ได้ถ้าเกิดเป็น Dual WAN ก็สามารถใส่อินเทอร์เน็ตได้2เส้นมีระบบการล็อกอินสามารถที่จะเป็น Firewall ได้ในตัวจัดการ User ได้แล้วก็มีระบบการจัดการบนคลาวด์จัดการผ่านมือถือก็ได้นะล็อกอินผ่านมือถือได้ง่ายๆดูผ่านมือถือเลยตั้งค่าผ่านมือถือก็ได้นะครับถือว่าเป็นเซตที่น่าใช้มากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาเซตอุปกรณ์เอาไว้ทำการจัดการรหัสผ่านการใช้งานในหอพักในอพาร์ตเมนต์หรือว่าแม้แต่ small office ก็แล้วแต่ home office เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับเป็นโหลดบาลานซ์นี่ถือว่าเยี่ยมมากกรณีที่ทั่วไปที่กำลังโดยปกติทั่วไปก็ต้องใช้ไฟวอลราคาแพงแล้วก็ในส่วนของ AP เซต AP แยกกันแต่ตัวนี้เข้ามาครบเซตเลยนะครับ All in one สามารถที่จะซื้อตัวที่เป็น AP เนี่ยมาเพิ่มได้อีก3ตัวเลยนะครับถือว่าโอเคครบเซตเลยครับก็ถือว่าเอามาแนะนำนะครับท่านใดที่มีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าต้องการเซตนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคู่มือการใช้งานฟังก์ชันเชิงลึกออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ชมประมาณนี้ท่านที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบและมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ